เนี่ยคือห้องขังอะเราจะยืนในนั้นไม่ได้เลยเราต้องนั่งอย่างเดียวค่ะเดี๋ยวเรารีบออกกันดีกว่า let's go but they lock the door oh what's going on In the evening, you cannot walk alone, even if you are local. why are we walking through it now It's a touristic place. You should know about this. what why is there AK-47 on the flag of Mozambiqueมินกำลังจะเดินทางไปประเทศโมซัมบิกประเทศที่คนเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์มากที่สุดในโลกที่บอกว่าประเทศโมซัมบิกเป็นประเทศที่เคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์มากที่สุดในโลกก็เพราะว่าที่นี่ต้องผจญกับการค้าทาสตั้งแต่อดีตต้องตกอยู่ในอาณานิคมของประเทศโปรตุเกสมีสงครามกลางเมืองนับไม่ถ้วนจนทำให้บนธงชาติของพวกเขาเนี่ยเขาก็ตัดสินใจใส่รูปปืน AK-47 ลงไปซึ่งเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีรูปปืนอยู่บนธงชาติค่ะนอกจากนั้นนะคะชื่อประเทศโมซัมบิกก็เป็นชื่อที่เอามาจากพ่อค้าทาสอาหรับที่ประสบความสำเร็จมากเมื่อหลายร้อยปีก่อนอย่างมูซาอัลบิกในอดีตโมซัมบิกตั้งอยู่บนเส้นทางการค้าทาสในแถบมหาสมุทรอินเดียของชาวอาหรับพวกเขาถูกจับและส่งไปขายไกลถึงอินโดนีเซียเพราะต่อมาตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศโปรตุเกสการค้าทาสก็เจริญมากขึ้นมีชาวพื้นเมืองผิวสีถูกจับไปเป็นทาสหลายล้านคนแล้วก็ส่งไปใช้แรงงานอยู่ที่บราซิลค่ะพวกที่เหลือเนี่ยก็ถูกบังคับใช้แรงงานสร้างถนนสร้างตึกสร้างเมืองโดยที่ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงบริการพื้นฐานอย่างการศึกษาการรักษาพยาบาลที่ดินก็สามารถถูกยึดเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ยังต้องถูกขูดรีดภาษีอย่างหนักจากโปรตุเกสด้วยค่ะโมซัมบิกอยู่ในฐานะเมืองขึ้นยาวนานกว่า 450 ปีและเส้นทางการสู่อิสรภาพของพวกเขาก็ต้องใช้เวลาต่อสู้ทำสงครามนานกว่า 10 ปีเลยค่ะหลังจากได้รับเอกราชแล้วเนี่ยชาวโมซัมบิกก็ดีใจอยู่ในไม่นานค่ะพวกเขาก็เข้าสู่ยุคสงครามกลางเมืองที่มีการต่อสู้แย่งชิงอำนาจระหว่าง2ขั้วอำนาจโดย2ขั้วอำนาจนี้ก็ได้รับการสนับสนุนแทรกแซงจากต่างประเทศคล้ายๆกับการเป็นสงครามตัวแทนในช่วงสงครามเย็นตอนนั้นเลยค่ะหลังจากสงครามกลางเมืองที่ยาวนาน15 ปีจบลงพวกเขาก็เข้าสู่ช่วงสงครามย่อยๆอีกมากมายในทางตอนเหนือของประเทศตอนนี้มีการขุดค้นพบแหล่งแก๊สธรรมชาติขนาดใหญ่แล้วก็มีการทำเหมืองทับทิมด้วยแต่ด้วยความที่สงครามมาระเบิดขึ้นสิ่งเหล่านี้ก็ต้องชะลอลงปัจจุบันเนี่ยนะคะโมซัมบิกมีประชากร30 ล้านคน 70% ของคนในประเทศใช้ชีวิตอย่างยากลำบากโมซัมบิกติด1 ใน 10ประเทศที่มีชีวิตความเป็นอยู่แย่ที่สุดในโลกทั้งด้านการศึกษาการรักษาพยาบาลแล้วก็ชีวิตประจำวันค่ะเพราะนอกจากสงครามที่ไม่ยุติลงสักทีการคอร์รัปชันที่รุนแรงที่นี่ยังต้องเจอกับภัยธรรมชาติอย่างภัยแล้งแล้วก็พายุไซโคลนขนาดใหญ่ที่ทุกครั้งที่พัดผ่านเข้ามาก็ทำลายพื้นที่การเกษตรซึ่งเป็นแหล่งอาหารของคนในประเทศด้วยค่ะฟังแล้วก็เหนื่อยแทนค่ะจริงถ้าไม่มาก็คงไม่ได้อ่านถ้าไม่ได้อ่านก็คงไม่ได้รู้เพราะตอนแรกคิดว่าประเทศโมซัมบิกเนี่ยมีชายหาดยาวสวยงามมากมายมีรีสอร์ทหรูหราราคาแพงเปิดอยู่เป็นจำนวนมากอย่างอนันตราก็มีไปเปิดที่นั่นนอนคืนนึงหลายหมื่นบาทอยู่ค่ะเราก็คิดว่าประเทศนี้น่าจะพัฒนาแล้วก็เจริญขึ้นในระดับหนึ่งแต่ในความเป็นจริงแล้วอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเลยก็ได้ค่ะครั้งนี้มินก็จะเดินทางไปที่กรุงมาปุโตในประเทศโมซัมบิกค่ะโดยเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศมาตั้งแต่สมัยโปรตุเกสที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางทางสถาปัตยกรรมมีสิ่งก่อสร้างสวยงามมากมายจากสถาปนิกชื่อดังค่ะที่นี่ผู้คนจะใส่ผ้ากาปูลาน่าสีสันสดใสเดินเต็มถนนแล้วก็เป็นที่ตั้งของสลัมมาฟาลาลาสลัมที่เป็นบ้านของนักต่อสู้เพื่ออิสรภาพแล้วก็คนสำคัญหลายคนของโมซัมบิกที่บ่งบอกว่าชีวิตที่ลำบากไม่สามารถหยุดยั้งการมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาได้เรื่องราวของโมซัมบิกที่กรุงมาปุโตจะเป็นยังไงเดี๋ยวพวกเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะจะบินกัน1 ชั่วโมงค่ะถ้าใครจะมาจะมีใครมาไหมล่ะกระเป๋า carry on จะต้องโหลดหมดทุกใบนะคะเพราะว่ากระเป๋ามันเล็กดังนั้นถ้าเรามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใส่ carry on ก็คือไม่ได้เลยแปลว่าเราต้องมีเป้เพื่อใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะไม่งั้นอิเล็กทรอนิกส์เราก็จะไปอยู่บนสายพานหมดเลยค่ะทุกคนหายแน่ๆ Senhoras e senhores, a Nandazinha já era de Moçambique.
มาปุตโตเมื่อกี้นะคะรออยู่สักพักเลยอ่ะกลัวเหมือนกันน่าคิดในใจว่าไม่มาแล้วมันเอาแล้ว ก็คือเวลาถ้ากระเป๋ามาล่าช้าหรือว่าไฟล่าช้านะคะ ประกันการเดินทางของมินนะคะที่มินทำกับ Shop Travel Buddy นะก็จะเหมาจ่ายเลย 4,000 บาทไม่ต้องมานั่งเก็บบินใบเสร็จซื้อเสื้อผ้ายาสีฟันแปรงสีฟันอะไรต่างๆเหล่านี้เลยนะทุก6ชั่วโมง 4,000 บาทนะคะประกันการเดินทางทำให้เราอุ่นใจมากแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวมินขอหาชื่อมินก่อนอ๋อ hello hi nice to meet you let's go yes บอมเดีย Bom dia. บอมเดียที่นี่นะเขาพูดภาษาโปรตุเกสเป็นหลักนะ Oh, I wait here. Okay, yes. Don't accept anybody touch blue bag, huh? Okay, okay. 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 บอกว่าอย่าให้ใครจับกระเป๋านะจ๊ะค่ะโอเคนี่ค่ะถึงแล้วนี่สนามบินของมาปุโตนะคะ Terminal B In Africa, no. Africa probably too many times Okay. Mozambique first time Okay. Is it a bit dangerous here in Maputo or is it okay? Not too much, no. No, Have yeah. one guy take some cellular, you speak to take telephone, yeah? Let's just look, but it's okay. It's Yeah. like no like No. no like gun or No. no okay เขาบอกว่าที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องถนนไม่ค่อยดีนะคะ ในเมืองนะนี่ในเมืองก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะคะ Ciao thank you so much นี่ค่ะที่พักค่ะได้ดาว 9.5 นะคะรีวิวดีมากก็เลยนอนที่นี่นะว้าว Hi morning How are you? very well เดี๋ยวบ่ายวันนี้นะคะมินจะออกไปเดินเล่นในกรุงมาปุโตกับไกด์ที่มินได้คอนแทคมาทาง IG ค่ะชื่อว่าคุณดอร์เซลนะตอนมินเขียนไปหาเขานะคะมินก็ถามว่าเราควรจะแบบพกกล้องแบบไหนมาดีเพื่อความปลอดภัยเขาบอกว่าอย่าพกกล้องใหญ่มาเลยดีกว่าเพราะว่ามันจะล่อตาล่อใจอาชญากรนะคะถ้าเทียบกับโจฮันเนสเบิร์กซึ่งเป็นตัวพ่อของความอันตรายก็อาจจะไม่อันตรายเท่าโจฮันเนสเบิร์กแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าที่นี่ไม่อันตรายนึกภาพออกไหมครั้งนี้เราก็พกของเล็กๆไปเนี่ยอย่างเงี้ยก็มี360 GoPro เงินสดเพราะว่ากลัวโดนบัตรโดนแฮ็กแล้วก็มีมือถืออีกอันหนึ่งนี้ไปนะคะแล้วก็คิดไว้เลยนะว่าถ้าใครจะมากระชากไปจะมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะปล่อยเลยเราจะไม่ยอมเจ็บตัวไม่ยอมเสียชีวิตเพราะเราจะเก็บชีวิตและสุขภาพของเราไว้เดินทางต่อนะคะคือมีทำประกันกับ Shop Travel Buddy ไว้นะคือถ้าเราโดนปล้นโดนจี้โดนชิงทรัพย์ไปอ่ะเราก็ไปแจ้งความภายใน24ชั่วโมงแล้วก็ใบแจ้งความเนี่ยไปเคลมคืนจากประกันการเดินทางมูลค่าตามจริงได้เลยนะแต่มันก็ต้องไม่เกินตามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์นะคะแต่ตอนนี้จะมาบอกว่า Shop Travel Buddy อ่ะเขาออกโปรประกันการเดินทางได้โหดมากคือโหดเหมือนไปโกรธใครมาโหดถึงขนาดที่ว่าถ้าเราเดินทางแล้วเราไม่ทำประกันการเดินทางกับ Shop Travel Buddy อ่ะขาดทุนตอนนี้เขามีแคมเปญชื่อ Shop Travel Buddy ความคุ้มครองที่ใช่กับโปรที่คุณชอบต่อที่1รับไปเลยส่วนลด 18% เมื่อใส่โค้ด IRA18 ต่อที่2เมื่อชำระเบี้ยประกันตั้งแต่500 บาทก็รับ e-voucher นะ Starbucks Grab Lazada Let's Relax Top Trip.com แล้วก็อีกมากมายนะคะไปเลือก e-voucher ที่เราชอบได้เลยโดยมูลค่าสูงสุดเนี่ยไม่เกิน700 บาทโปรโมชั่นเดือดขนาดนี้จะอยู่กับเราไปจนถึงวันที่31 มกราคม 2569 ค่ะทุกคนทุกครั้งที่เดินทางอยากจะขอเลยว่าให้ทำประกันการเดินทางไว้เถอะยิ่งเขาออกโปรมาโหดขนาดเนี้ยทำเถอะมันดีจริงๆขอร้องเดินทางครั้งหน้าทำประกันการเดินทางนะคะแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดมิน IRA18 รับส่วนลด 18% ไปเดี๋ยวเราไปเดินที่กรุงมาปุโตกันดีกว่าค่ะพักมินไปนะคะนี่ Hi how you doing คุณดอร์เซลนะคะดอร์เซล Yes, Darson. ดอร์ซุน Darson. ดอร์ซุน Yes. cool So how was the journey? tiring Tiring. okay Yeah. Dorsal Dorsal Darson. There's Yes. nice to meet you Thank you. เราจะทัวร์โมซัมบิกด้วยกันวันนี้นะคะทุกคน
นนี้เขาเล่าให้ฟังนะที่เห็นเนี่ยที่ปิดดำๆเนี่ยเลยนะคะเนี่ยก็คือสำหรับไม่ให้คน so for them not to break into the car yeah Yeah. Are you a tour guide Are you a teacher Yes. and what else do you are Just the two things. You know, in Mozambique, you cannot just make your life just by being a tour guide. โอเค เมื่อกี้มินถามเขาเรื่องเงินเดือนบอกถ้าคนที่ไม่ได้จบมหาลัยมานะคะก็จะเงินเดือนก็จะอยู่ประมาณ 3,000 นิดบาทอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนวันละ100นะแต่ถ้าเรียนจบมหาลัยมานะคะแล้วก็ทำงานในรัฐบาลเนี่ยก็จะประมาณ$500ดอลลาร์สหรัฐนะมัน15,000 ค่ะแต่ถ้าทำงานบริษัทเอกชนก็จะเป็น$600ประมาณ 20,000อะไรเงี้ยก็พอๆกับที่ไทยเลยนะพอๆกันเลยค่ะตอนนี้เรากำลังจะออกไปนอกเมืองนิดนึงไปที่เฟม่านะคะ Fema, it's a market โอเค that for art and gallery, local cuisine. ย่านนี้นะคะชื่อว่าเบนิดาเดจูลิอุสเดเรรานะคะเป็นชื่อของประธานาธิบดีคนแรกของแทนซาเนียนะถือว่าเป็นย่านหรูหราค่ะเป็นย่าน VIP นะคะก็อพาร์ตเมนต์ก็จะแพงร้านอาหารก็หรูๆก็อยู่ตรงนี้อะไรก็จะแพงไปหมดนะคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่เฟม่านะคะซึ่งเป็นตลาดขายงานคราฟต์สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะมาถึงก็มาเลย The boat is dope อันนี้เป็นเรือแบบเรือของโมซัมบิกนะคะเป็นเรือใบสมัยก่อนนะคะ So here is medium size. This is medium. You guys actually work as a team isn't it? Yes, we're It's just like moving from here to here. Oh wow. We are 20 guys. 20 guys. This is dance. Mozambique dance. Mozambique. What's the name of Mozambique dance? Marapenta. Marapenta. Yeah. Marapenta. This is talk about school. Oh You see, wow. the blackboard on school. ว้าว โชว์ไม่หยุดเลยค่ะตอนเนี้ยมาไวมากเหมือนรายการโชว์เลยอะ Baobab tree. You know baobab tree? Yes This one, baobab tree. The elephant. Yes, you can show Oh wow some different ones. It's beautiful though It's better for you. This Can't one. touch it Yes. Shall we show? ดูค่ะ สวยมาก What do you mean by nice price? For which one? For the board or this one? Anyway, some both of them. Which one you like? The dance? This is another dance. Probably this one And this one. Me, to make a good friendship is 3,000. The big one, which is the 3,000 for the big one. 3,000? Yeah, for the big one. How much is it in dollars? In dollars, he will help us to calculate. Yes. Around $50 Yes. This one This one and this one can be same price for the boats. For the Picasso of Mozambique. Picasso or Mozambique? Yes. Yeah. Teamwork, eh? Yes. How do you share the profit? Well, we divide. we are different That's a names. team. It's a team. You see, this kind of the powder that we use. This one. Okay. We put the water. We use the color. That's what we want. I would like to walk around first, of course. Is that okay? So Is that that- I can is that make okay? so I can make a decision. Okay, we call this Capulana. This was brought to Mozambique by Arab people Oh. from Asia, but we nationalize it, we make it our traditional clothes. ผ้ากัปปูลาน่าเนี่ยนะคะเขาจะเข้ามาในสมัยของพ่อค้าชาวอาหรับอะที่เขาเป็นพวกค้าทาสค้างาช้างอะไรเงี้ยแล้วเขาเอาผ้าเนี่ยมาจากมาลายูแล้วก็อินโดนีเซียค่ะแล้วพอมาถึงเนี่ยคนแอฟริกันชอบมากมันก็เลยกลายเป็นผ้าประจำถิ่นของที่นี่ไปเลยแล้วแต่เขาเอามาจากจีนกับอินเดียนะคะแต่ว่าเขามีโรงงานเนเธอร์แลนด์ด้วยนะที่มาตั้งอยู่ที่กาหน้าเลยนะคะแล้วก็ขายผ้าพวกเนี้ยค่ะถามว่ามินรู้ได้ไงก็คือมินสู่รู้ว่ามินอ่านนะ ดูนะปุ๊บดูค่ะโอ้โหโซลอง It's the same in my skin. See? That's so cute though สีดิสีผู้ดีมากอะทุกคนคือที่นี่มีทุกอย่างเลยอะถ้าใครอยากจะมานะคะมาซื้องานคราฟต์ที่เนี่ยนะเขามีศิลปินทำงานเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะ
โหดูยังมีอยู่ยังยืนอยู่เลย 5. no okay fine yeah Okay. thank you so Thank much you. thank Thank you you. thank Thank you you for bye bye จากซื้อของเป็นซัพพอร์ตนะคะทุกคน มินโดนไป2 อัน รูปภาพบนกระโปรง so where are we going next We're going to Polana. Church. Polana? Yes, it's 3 minutes from here. okay Yeah. church like Portuguese style is Yes, it it's yeah, Portuguese style. Some people call it inverted flower. in what Inverted flower. it look like a flower Yes, and some people call it lemon squeezer. lemon squeezer Yeah. ขี้คัน They're good. มะนาวค่ะทุกคน อากาศดีมาก สาวในคาปูลาน่าแล้วค่ะทุกคนเราจะเห็นเยอะมากเลยนะคะ ที่นี่นะคะด้วยความที่เคยเป็นสังคมนิยมมาก่อนนะเขาก็จะมีชื่ออเบนิด้าเหมาเจ๋อตุงนะคะ ด้านหลังมินนะคะคือโพลาน่าเชิร์ชนะคะสร้างขึ้นในสมัยยุคโปรตุเกสเนี่ยยังเป็นเจ้าของอาณานิคมอยู่นะคะเขาก็จะมีการสร้างสถาปัตยกรรมสวยงามมากมายในเมืองมาปุโตนะคะเขาก็เรียกกันว่าเป็นเมืองเหมือนประเทศโปรตุเกสพ้นทะเลอะไรอย่างนี้แทนนะเพื่อให้ในสายตาของนานาชาติยอมรับความชอบธรรมของการที่โปรตุเกสจะเข้ามาอยู่ที่นี่ค่ะปีที่เห็นนะคะเป็นปีที่สร้างนะคะคือปี 1962 ในยุคของโปรตุเกสค่ะ The name is Vila Algarve. That was the headquarters, the secret police of Portugal. And the name of the police is called PID. The most important people of Mozambique, those who fought, or those who were against the occupation, or they all wanted the regime change, were captured and tortured. How do they torture people? Like beating, yeah, many ways they found it easy for them. Ah. Yeah. You weren't born yet, no? I was not born yet. You were not born yet. Yeah, that was before the independence. So you born after the independence? Yes, I was born after the independence. So you lived through Civil War? Yeah, I just lived the Civil War, but I was young. Yeah. Was it difficult, Civil War? Yeah, it was bad. There is no good war everywhere. That's true. บอกว่าตอนช่วงที่มีซีวิลวอร์ค่ะมันคือ17 ปีเนาะแห่งความเจ็บช้ำนะเป็นการสู้รบกันระหว่างฝ่ายเฟริโมนะคะแล้วก็เรนาโมค่ะซึ่งเฟริโมเนี่ยนะตอนนั้นเขาก็จะเป็นการปกครองแบบสังคมนิยมอ่ะก็คือเปลี่ยนธุรกิจทั้งหมดจากธุรกิจของเอกชนเป็นรัฐบาลแล้วก็ขับไล่เจ้าของที่เป็นคนผิวขาวอะไรเงี้ยหรือเป็นคนต่างชาติออกนอกประเทศด้วยหลายๆคนก็คือหนีตายกันออกมาเลยนะคะแล้วก็ปกครองแบบเข้มข้นมากนะเข้มข้นสังคมนิยมเข้มข้นมากแบบมาร์กซิสเลยอะค่ะก็เลยทำให้เกิดขั้วฝั่งตรงข้ามขึ้นมาคือเรนาโมค่ะแล้วก็มีการสู้รบกันนะโดยส่วนมากสู่ทางเหนือค่ะตอนนี้เราเข้ามาในด้านในแล้วค่ะซึ่งตรงนี้จะเป็นที่ปฏิบัติการตำรวจลับของโปรตุเกสค่ะเพราะตอนนั้นเนี่ยสมัยโปรตุเกสก็จะมีสปายเยอะนะคือโปรตุเกสเขาส่งสปายเข้าไปว่าใครจะต่อต้านเขาไม่ต่อต้านเขาอะไรเงี้ยเขาก็ส่งสปายเข้าไปค่ะเพื่อจะไม่ให้เกิดการต่อต้านหรือการเป็นอิสรภาพอะไรประมาณเนี้ยนี่ก็เป็นอย่างนี้นะคะฐานของ Secret Police ค่ะซึ่งตอนนี้กลายเป็นบ้านของคนโฮมเลสนะคะ We cannot go there. We depend on them. Yeah, because they are the one. They are complaining about But they lock the door. No, they close because it's forbidden to take photos here. So people cannot. They shouldn't see us doing that. Oh, okay. So, but we should talk to them and they will permit us. Okay. But for that, they say that this money is not enough. Okay, each one wants 100.
This is less, more less. Oh, This is less. Yeah. I have one more Okay. That's all I got Is that okay Okay. Yeah, apple. Вот Yeah. Double Double Mas para muito Okay, just say we have got 5 minutes. 5 minutes Come on 5 minutos Nada más 5 minutos No So some homeless people live the inside. Okay Many people, according to him, were killed in this place. Men prisoners were killed. They kill here Yes, in this place here. But before they are killed, they should confess that they are blamed. So this is all prison yeah ตรงนี้นะคะเป็นห้องขังนักโทษนะ ซึ่งก็เตี้ยมากนะคะ เพราะว่านักโทษสมัยก่อนเนี่ยเวลาถูกขังนะคะ ขังแบบเหมือนนั่งยองๆนะคะ เขายืนไม่ได้อะคือเป็นดูไซส์นะคะ เนี่ยคือห้องขังอะก็คือเราจะยืนในนั้นไม่ได้เลย เราต้องนั่งอย่างเดียวค่ะ เข้าไปไม่ได้นะคะดูสิใช้สำหรับขังพวกนักโทษการเมืองต่างๆนะที่โปรตุเกสเขาบอกว่า เธอจะมาแบบต่อสู้อิสรภาพเหรอฉันรู้มาอะไรเงี้ยก็ถูกจับขังจับทรมานไปเดี๋ยวเรารีบออกกันดีกว่า let's go let's go yeah Like this. yes okay that's okay thank you obrigado Okay, obrigado เป็นดีทัวร์แบบงงๆ yes Most of the criminal homeless people they live here. why are we So- here So the money they charge they don't share with them. And if they discover, that's a big problem. That's why when we come here, you should always be in a hurry. so that okay the come quick in quick other people out quick don't come so that they can share the money with you. อ๋อโอเคนี่นะคะเราอยู่ใน City Center นะที่ตั้งของโบสถ์ต่างๆนะคะ แล้วก็นี่คือ what is it in the front municipal Yes, that is the city hall. City Hall Yes. นี่ค่ะคือ City Hall พร้อมยังคะ1 2 3ปุ๊บนี่ City Hall ค่ะทุกคน ซึ่งก็สร้างสมัยยุคโปรตุเกสเช่นกันนะคะ แล้วก็ยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ คือคนโปรตุเกสเนี่ยเจ้าอาณานิคมเป็นคนดีไซน์ คนสร้างก็คือคนพื้นเมืองที่นี่นี่แหละค่ะ เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยนะคะที่เจ้าโปรตุเกสเนี่ยเขาเป็นเจ้าอาณานิคมนะเขาก็มีการ forced labor นะคะก็คือบังคับใช้แรงงานคนนะคะ ให้เขาต้องมาสร้างถนนสร้างตึกสร้างต่างๆนะแล้วก็ไม่ให้เงินบาดเจ็บก็ไม่ชดเชยหลายๆคนเนี่ยก็เหมือนต้องทิ้งที่ดินทำกินของตัวเองมาทำให้ที่ดินทำกินของตัวเองเนี่ยก็พอปลูกไม่ได้ผลดีก็อดอยากกันมากนะคะแล้วที่ไหนที่ปลูกได้ดีเนี่ยชาวโปรตุเกสบางทีเขาก็มายึดเอาไปเลย This is the first year of the Portuguese. Yes, the first church of the Portuguese. The city was called Lourenço Marques. That was a Portuguese name, and Lourenço Marques was a businessman. He was very famous in this area. So we changed the name to Maputo after the independence. And Maputo is the name of a local leader. โป๊ปฟรานซิสโกก็เคยนั่งเก้าอี้ตัวนี้นะคะมาในปี 2019 ค่ะ Imagine at that time we didn't have machines. How do you think people made this? slave Yeah. yeah even the doors. You know, guys. The artists. you guys built it Yeah.นี่ค่ะคือ City Hall นะคะ ก็คือเวลามีประธานาธิบดีคนใหม่นะคะก็จะมาให้สัตย์ปฏิญาบันตรงนี้นะ แล้วก็เวลามีงานต่างๆนะคะ ก็จะมาจัดตรงนี้อีกเช่นกันค่ะ Who is the guy behind? Samora Machel, the first president,
of Mozambique. He was a very charismatic president. Even nowadays we've got the opposition, we've got many different parties, but they all share the same idea that this guy was a good man. When did he die? 1986 in a plane crash, South Africa border, and the name of the place is Bozini. And apart from that, this man is the first husband of Graça Machel. You know Graça Machel? Graça Machel is the widow of Nelson Mandela. And Graça Machel is the only woman in the world married to presidents, different countries. นี่คือชายผู้ที่นำเอาอิสรภาพมาสู่ประเทศโมซัมบิกค่ะทุกคนซาโมรามาเชล I have a question. Why is there AK-47 on the flag of Mozambique? That's a proud, probably it was the idea of Samora Machel. That was a symbol of power. It was like to be born in the time and fight against the Portuguese, and they won the war. But now there are so many discussion about the gun, you know, because Mozambique in real life we don't have guns. มินว่าถามจากคนนอกนะเอาปืนออกก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเมื่อเราเห็นแบบปืนบนธงชาติอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยประเทศนี้น่ากลัวหรือเปล่ามาถึงจะโดนยิงหรือเปล่าจะรอดไหมอะไรเงี้ยทั้งที่ที่นี่แบบห้ามมีปืนด้วยซ้ำนะคะงงนะคะลูกปืนทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นบาซูก้าเป็นลูกกระสุนปืนต่างๆนะมันก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันตอนนี้เราเดินอยู่ที่กลางเมืองนะคะดาวทาวน์นะคะก็สังเกตว่ามันค่อนข้างสกปรกเหมือนกันเนาะสกปรกเหมือนกันแล้วก็เมืองเนี้ยตึกสวยๆเยอะนะตึกสมัยโปรตุเกสเนี่ยนะคะเยอะมากแต่แค่มันไม่ได้ถูกรักษาให้มันคงสภาพสวยๆไว้นะที่เป็นแบบนี้นะคะก็เพราะเรื่องคอร์รัปชันนะเหมือนรัฐก็ไม่มีเงินไงเพราะว่าคอร์รัปชันไปหมดแล้วก็เลยพอมันคอร์รัปชันนะมันก็นำไปสู่หลายอย่างนะก็คือทั้งสาธารณูปโภคก็ไม่ดีถนนหนทางไม่ดีระบบการจัดขยะไม่ดีตึกรามบ้านช่องไม่ดีเพราะว่าเงินมันไม่ถูกเอามาใช้ในการบำรุงรักษาประเทศหรือว่ารักษาผู้คนนะแต่มันถูกเก็บเข้ากระเป๋าไปหมดค่ะมันก็เป็นปัญหาใหญ่นะของหลายๆประเทศเลยล่ะThe fishing ports. What's the name of this area? That is Baixá. Huh? Can I Baixá. Baixá. This is Macumba. Yes. And this one, I don't know the name. Qual é o nome desse aqui? Safio. กุ้งนี่คือดังมากนะของโมซัมบิกนะคะPhoto, it can be a big problem. ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเก็บกล้อง Some นะคะ prostitutes เพราะว่า stay here. เพราะว่าอีกประมาณ2ช่วงตึกข้างหน้าเป็นช่วงที่ dangerous เนี่ย like you shouldn't put anything out boys can take your In the evening, you cannot walk alone, even if you are local. You can be Okay. assaulted. so why are we walking through it now This is a touristic place. You should know about this. what what Yeah. นั่นค่ะมันก็ต้องเดินผ่านเส้นนี้เพื่อไปสถานีรถไฟนะคะเดี๋ยวเราไปสถานีรถไฟกันเขาก็จะมองแปลกๆค่ะเก็บกล้องแล้วนะนี่วินเดินออกมาจากย่านตรงนั้นแล้วตรงนั้นที่ผ่านมานะคะก็จะเป็นเหมือนบ้านแบบโคโลเนียลหมดเลยนะขายอุปกรณ์ก่อสร้างเป็นหลักค่ะโดยอุปกรณ์ก่อสร้างที่ตรงเนี้ยก็จะถูกมากคนก็จะมาซื้อแล้วก็ไปขายกันต่อกันที่อื่นนะคะแล้วก็มีโซนที่มีผู้หญิงขายบริการด้วยนะตรงนั้นนะคะก็บ้านส่วนใหญ่จะเป็นบ้านสไตล์โคโลเนียลนะก็คือสวยแต่เก่ามากนะแล้วก็หลายๆหลังเนี่ยก็ไม่มีคนอยู่แล้วเพราะว่ามันเหมือนมันอันตรายที่จะอยู่แล้วก็รัฐบาลไม่ได้เข้ามาซ่อมมาแซมเพื่อให้มันอยู่ต่อได้นะคะตอนนี้เนี่ยเราก็มาเดินไปที่สถานีรถไฟแล้วค่ะ
Yes 1923 building. That's a Wow, recreation nee. area. Yes. 1923 Wow Yes. A long time ago. 102 ปีแล้วหลังเนี้ย The most important people also lived here. So that is the central station. The New York Times magazine once ranked it as most beautiful railway station in the world. Number 3. เดี๋ยวเราไปดูกันเราเดินไปที่สถานีรถไฟกันนะคะ ตอนนี้นะคะคนเยอะมากๆ เพราะว่าเป็นช่วงตอนเย็นนะเราเลิกงานนะคะ แล้วก็หลายๆคนนะคะก็จะนั่งรถไฟกลับนะคะ เพราะว่ารถไฟเนี่ยถือว่าถูกมากที่นี่นะคะ แล้วก็มีรถบัสด้วยค่ะดูสิ O problema que me liga esse Dani, era sempre tinha saído. ขาคล่ำขาคล่ำคน Yeah, be careful. yes okay I hold it really tight Yeah. wow when was it built The inauguration was 1910. 1910 Yes. that's so old Very old. And it was important to take goods from Mozambique to South Africa. คนนะคะส่วนใหญ่เขาจะใช้ชีวิตกันอยู่ในนอกเมืองนะคะ แล้วเขาก็จะเดินทางด้วยรถไฟเข้ามาในเมืองนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงการเดินทางกลับบ้านค่ะ How much does it cost per round That's 15 cents. 15 cents. 1 free cents. so cheap Yes, but this one is Wow. first class. It costs 50 medical. still cheap still very cheap not even $1 Yeah, less than $1. Yeah, it's Ah. almost $1. ด้านหน้าที่เห็นนะคะคือสะพานแขวนที่ยาวที่สุดในแอฟริกานะคะ สร้างโดยคนจีนค่ะ สวยมาก I think I'll just get peanuts. How much is peanuts? 50? 50, yes. ประมาณ 30 บาทนะคะ Peanuts and mandioca? Yes. Okay, I try this one as well. Mas não faz mal, pode comer tudo. Não... How you call it again? Molina. Molina นะคะ ชิม Molina นี่หน้าตาเป็นอย่างงี้ Molina Oh wow It tastes good. Yeah, this is a mix of this. It's a mix of this. But it's dry though. It's very dry. Yeah, you have to. This is for breakfast. Yes. Breakfast. Yes. And snack. And snack. But small quantity, yes, because it's strong. You know, you add now. If you drink water, it grows in your belly. บอกว่ากำกล้องแน่นๆนะจ๊ะ เดี๋ยวปลิว เพราะว่าที่นี่ขโมยขโจรจะเน้นการคว้าจากมือเราแบบไปเลยช่วงนี้คนเยอะแล้วด้วยแล้วมิ้นถามเขาว่ามิ้นอยากกินอาหารถิ่นน่ะอาหารถิ่นที่นี่ทำไงดีเขาบอกว่าอาหารถิ่นอาหารพื้นเมืองอาหารกินในเมืองยากเพราะว่ามันใช้เวลาทำนานในเมืองมันก็จะเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดทั้งนั้นที่เหมือนกินเร็วกินไวกินได้เลยอย่างเงี้ยส่วนอาหารถิ่นน่ะมันต้องออกไปกินนอกเมืองเงี้ยค่ะเราลองหากันดูเขาบอกในเมืองอาหารท้องถิ่นเนี่ยหากินได้นะแพงOh, what's going on? There's a tree there. Oh, okay. That's okay. That's beef with peanuts. Oh, Does it work? it's okay. เป็นตลาดที่ไม่มีไฟเลยนะคะ Come on, man.
มืดมากแล้วคือนัด Okay, fried fish. Fried fish. ฮะ Fried fish. Okay, don't see. They are complaining about this. เราออกก่อนนะคะ มันมืดมาก แล้วก็คนก็คือเมากันเยอะมาก เดี๋ยวมันปิดกล้องก่อน Instead of going there, tomorrow come here. You will find the. I'll bring you here, โอเค and it's close to your hotel. โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มิ้นจะกลับมาใหม่ตอนกลางวันเนี่ย เมื่อกี้คือแบบน่ากลัวประมาณนึงเลย มืดมากว่ามีไฟแล้วก็เป็นคนดื่มกันแบบดื่มกันแบบจริงจัง แล้วก็ข้างหน้าตลาดมีไก่เป็นๆเต็มไปหมด แล้วก็เขาก็คาเชือดปุ๊บทอดเลย คือเป็นไลฟ์สไตล์ Yes. Okay. single people lifestyle in Mozambique a bit scary and dark ไปเดี๋ยวมิ้นไปหาอะไรกินก่อนวันนี้ เราไม่ได้กินตลาดนั้นอะเพราะว่ามืดไปนิดนึงคือมองอะไรไม่เห็นเลยต้องกินด้วยแฟลชอย่างเดียวเลยแล้วก็มีความน่ากลัวเลยแล้วค่อยกลับไปตอนมันมีแสงสว่างนะทุกคน